ปี 875 บนเนินเขวนอกเมืองคอร์โดบาชายวัย 70 ปีคนหนึ่งยืนอยู่ริมขอบหน้าผา เขาเอาขนนกอินทรีเย็บติดลงบนผ้าไหม ขึงมันด้วยโครงไม้บางเบา แล้วผูกทั้งหมดนั้นไว้กับแขนสองข้างของตัวเอง ข้างล่างมีผู้คนมายืนรอดู เขาบอกพวกเขาไปแล้วว่า เดี๋ยวเขาจะร่อนขึ้นไปเหมือนนก แล้วจะกลับลงมาหาพวกเขาอย่างปลอดภัย แล้วเขาก็กระโดด สิ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นถูกเล่าต่อกันมานานกว่า 1,200 ปี และจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่ามันจริงแค่ไหน แต่สิ่งที่เรารู้แน่คือเขาไม่ใช่คนสุดท้าย ตลอดพันปีหลังจากนั้นยังมีคนอีกหลายคนปีนขึ้นที่สูงผูกปีกเข้ากับร่างกายแล้วปล่อยตัวลงมา บางคนหลังหัก บางคนขาหักทั้งสองข้าง และมีอย่างน้อย1 คนที่ไม่ได้กลับบ้านใน10 นาทีต่อจากนี้คุณจะได้เห็นโซ่ทั้งเส้นนั้นตั้งแต่หน้าผาในแคว้นอันดาลูเซียไปจนถึงเนินทรายในรัฐนอร์ทแคโรไลนาและคุณจะได้เห็นว่าคนที่ทำสำเร็จในที่สุดทำสำเร็จเพราะเขาเลิกถามคำถามที่ทุกคนก่อนหน้าเขาถามกันมาตลอดพันปีคอร์โดบาในศตวรรษที่ 9ไม่ใช่เมืองธรรมดาที่นั่นมีห้องสมุดที่เก็บต้นฉบับนับแสนเล่มมีถนนปูหินมีน้ำไหลเข้าไปถึงตัวบ้านในเวลาที่เมืองส่วนใหญ่ของยุโรปยังเป็นกระท่อมไม้ล้อมด้วยโคลนกลิ่นในตลาดเช้าเป็นกลิ่นหนังฟอกเครื่องสเทศและหมึกจากร้านคัดลอกหนังสือที่นี่คนเรียนดาราศาสตร์เคมีและกลศาสตร์อยู่ในอาคารหลังเดียวกันอับบาสอิบินฟิรานัสเป็นคนของเมืองแบบนั้นเขาเป็นทั้งกวีนักดนตรีนักเคมีและนักประดิษฐ์เขาใช้เวลาหลาย10 ปีนั่งมองนกที่ร่อนอยู่บนหุบเขาแล้วจดไว้ว่าปีกของมันขยับตอนไหนและนิ่งสนิทตอนไหนแล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่าจะไม่มองอีกต่อไปบันทึกบอกว่าเขาร่อนออกไปได้ไกลพอสมควรเหมือนนกจริงๆก่อนจะลงมากระแทกพื้นตรงจุดที่เขาเริ่มต้นหลังของเขาบาดเจ็บหนักและเขาไม่ได้บินอีกเลยตลอด12 ปีสุดท้ายของชีวิตเขาเฝ้าคิดว่าตัวเองพลาดตรงไหนคำตอบที่เขาได้มีอยู่คำเดียวเขาลืมใส่หางเพราะนกตอนลงพื้นมันกางหางออกรับแรงเสมอแต่ตรงนี้ต้องพูดกันให้ชัดเรื่องทั้งหมดนี้มาจากบันทึกชิ้นเดียวเขียนโดยนักประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตหลังเหตุการณ์ราว700 ปีไม่มีเอกสารร่วมสมัยหลงเหลือสักฉบับและนักฟิสิกส์ยุคใหม่คำนวณแล้วว่าตัวเลขอย่างการลอยอยู่บนอากาศนาน10 นาทีเป็นไปไม่ได้เลยด้วยอุปกรณ์แบบนั้นเรื่องของเขาจึงไม่ใช่ประวัติศาสตร์แต่มันคือสิ่งที่คนยุคนั้นเชื่อและความเชื่อนั้นเดินทางไกลกว่าที่ใครคิดเพราะอีกไม่ถึง100-200 ปีต่อมามันไปโผล่อยู่บนเกาะอังกฤษที่วัดมามส์เบอรี่ทางตะวันตกของอังกฤษมีพระหนุ่มรูปหนึ่งชื่อเอลเมอร์เขาเป็นคนที่สนใจดวงดาวและสนใจนกที่มาเกาะอยู่บนหอคอยของวัดทุกเช้าราวปี 1010 เขาทำสิ่งที่ไม่มีพระรูปไหนในยุโรปเคยทำเขาต่อปีกขึ้นมาคู่หนึ่งผูกมันไว้กับมือและเท้าของตัวเองแล้วปีนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดหอคอยหินลมเช้าในเดือนนั้นเย็นจนแสบใบหน้าเขายืนอยู่บนขอบมองลงไปเห็นหลังคาบ้านเป็นจุดเล็กๆเรียงกันอยู่ในหมอกบางแล้วเขาก็ปล่อยมือบันทึกบอกว่าเขาร่อนออกไปได้ไกลราว200 เมตรก่อนที่ลมจะหมุนตัวเขากลางอากาศและเขาตกลงมาจนขาหักทั้ง2 ข้างเขารอดชีวิตแต่ต้องเดินกระเพกไปตลอดชีวิตที่เหลือและเขาก็สรุปสาเหตุของตัวเองไว้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาลืมใส่หาง2 คนห่างกัน135 ปีคนละทวีปคนละศาสนาคนละภาษาสรุปความล้มเหลวของตัวเองด้วยประโยคเดียวกันเป๊ะเอลเมอร์อยากลองอีกครั้งเขาบอกว่าคราวนี้รู้แล้วว่าต้องแก้ตรงไหนแต่เจ้าอาวาสสั่งห้ามและเขาก็ไม่ได้ขึ้นหอคอยนั้นอีกเลยเรื่องของเขาถูกจดไว้โดยพระอีกรูปในวัดเดียวกัน100 กว่าปีหลังจากนั้นจากปากคนที่เคยเห็นเขาตอนแก่หลังจากนั้นปัญหานี้ก็เงียบไปเกือบ500 ปีจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งในอิตาลีหยิบมันขึ้นมาคิดใหม่ทั้งหมดและเขาเป็นคนแรกที่ไม่กระโดดเลโอนาร์โด ดาวินชีใช้เวลาหลายปีเขียนสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยปีกเขาผ่าซากนกวัดสัดส่วนกระดูกแล้ววาดเครื่องจักรปีกกระพือเอาไว้หลาย10 แบบเขาคำนวณเขาร่างแบบเขาเขียนกลับหัวเอาไว้ในสมุดของตัวเองแต่เท่าที่มีหลักฐานเขาไม่เคยผูกมันเข้ากับร่างกายแล้วกระโดดลงมาสักครั้งเลยและนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เขาอายุยืนแต่ความคิดหลักของเขาผิดเขาเชื่อว่ามนุษย์จะบินได้ด้วยการกระพือปีกแบบนกทั้งที่กล้ามเนื้อหน้าอกของนกกินสัดส่วนน้ำหนักตัวมหาศาลส่วนของมนุษย์เล็กเกินกว่าจะยกตัวเองขึ้นจากพื้นได้ไม่ว่าจะออกแบบกลไกดีแค่ไหนสมุดของเขาถูกเก็บอยู่ในกองมรดกส่วนตัวนานหลายร้อยปีกว่าโลกจะได้อ่านจริงจังการบินก็เกิดขึ้นไปแล้วความเชื่อเรื่องปีกกระพือยังลากคนอีกหลายรุ่นให้ตกลงมาจากที่สูงต่อไปอีก300 ปีและบางคนก็ทำต่อหน้าสุลต่าน
ราวปี 1630 ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลมีชายคนหนึ่งชื่อฮาซาเฟนอาเมดเชลาบีปีนขึ้นไปบนหอกาลาตาต่อหน้าสุลต่านและผูงชนที่ยืนเรียงกันอยู่ริมช่องแคบบันทึกเล่าว่าเขาร่อนข้ามช่องแคบบอสพอรัสไปลงอีกฝั่งได้สำเร็จเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรและบันทึกนั้นก็มีอยู่ชิ้นเดียวอีกตั้งหากเขียนโดยนักท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่าเกินเรียงเรื่องนี้จึงต้องวางไว้ในชั้นเดียวกับตำนานไม่ใช่ชั้นของสิ่งที่พิสูจน์ได้แต่ในปี 1783 มีบางอย่างเกิดขึ้นจริงและมีพยานเป็นพันคนสองพี่น้องตระกูลมองโกฟิเยในฝรั่งเศสจุดไฟไว้ใต้ถุงผ้าใบขนาดยักษ์แล้วส่งคนขึ้นไปลอยอยู่บนกรุงปารีสมนุษย์ออกจากพื้นดินได้แล้วต่อหน้าคนทั้งเมืองแต่บอลลูนไปได้เฉพาะที่ที่ลมพาไปมันขึ้นได้ลงได้แต่เลี้ยวไม่ได้ต้านลมไม่ได้และเลือกจุดลงไม่ได้การลอยกับการบินจึงไม่ใช่เรื่องเดียวกันปัญหาที่อีบินฟิรานัสกับเอลเมอร์เจอยังไม่มีใครแก้ได้จนกระทั่งวิศวกรชาวเยอรมันคนหนึ่งตัดสินใจสร้างภูเขาขึ้นมาทั้งลูกออตโตลิเลียนทาวไม่ได้เริ่มจากการกระโดดเขาเริ่มจากการวัดเขากับพี่ชายใช้เวลาหลาย10 ปีทดลองรูปทรงปีกจดค่าแรงยกของมันไว้เป็นตารางแล้วตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือชื่อการบินของนกในฐานะพื้นฐานของการบินแล้วเขาก็ทำสิ่งที่ยังไม่มีใครเคยทำเขาสั่งขนดินมาถมเป็นเนินเทียมใกล้กรุงเบอร์ลินเนินทรงกรวยที่ลาดลงทุกทิศทางเพื่อให้วิ่งลงทางที่ลมปะทะได้เสมอไม่ว่าลมวันนั้นจะมาจากไหนระหว่างปี 1890 ถึง 1896 เขาบินไปเกือบ 2,000 เที่ยวด้วยเครื่องร่อน 16 แบบเขาบังคับมันด้วยร่างกายของตัวเองล้วนๆห้อยตัวอยู่ใต้ปีกแล้วเหวี่ยงขาไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายและขวาเพื่อถ่ายน้ำหนักทุกเที่ยวบินยาวแค่ไม่กี่วินาทีแต่มันคือการบินจริงและเขาถ่ายรูปเอาไว้ด้วยภาพชายคนหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศเหนือเนินหญ้าถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ทั่วโลกในยุคที่คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าการบินเป็นเรื่องของนิทานภาพพวกนั้นทำสิ่งที่สมการทำไม่ได้มันทำให้คนธรรมดาเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นไปได้วันที่ 9 สิงหาคม ปี 1896 เขาขึ้นบินตามปกติลมกระโชกชุดหนึ่งพัดเข้ามาปีกเสียแรงยกและเครื่องร่อนก็ทิ้งตัวลงจากความสูงราว 15 เมตรกระดูกสันหลังของเขาหักและเขาเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นเดือนนี้ของปี 2569 คือ 130 ปีพอดีนับจากวันนั้นในอเมริกามีพี่น้อง2 คนอ่านข่าวการตายนั้นจากหนังสือพิมพ์พวกเขาซ่อมจักรยานขายอยู่ในเมืองเล็กๆและอีก3 ปีต่อมาคนหนึ่งใน2 คนนั้นก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่งส่งออกไปปี 1899 วิลเบอร์ไรท์เขียนจดหมายถึงสถาบันสมิธโซเนียนขอเอกสารทุกอย่างเท่าที่มีเกี่ยวกับการบินของมนุษย์สิ่งที่ส่งกลับมาคือรายชื่อหนังสือและหนึ่งในนั้นคือของลิเลียนทาวพี่น้องไรท์เริ่มต้นด้วยการเชื่อตัวเลขของชายที่ตายไปแล้วคนนั้นพวกเขาใช้ตารางแรงยกของเขาออกแบบเครื่องร่อน2 ลำแรกแล้วขนไปทดลองที่เนินทรายในรัฐนอร์ทแคโรไลนาที่ลมแรงและพื้นนุ่มเครื่องร่อนของพวกเขายกตัวได้ต่ำกว่าที่คำนวณไว้มากต่ำจนวิลเบอร์พูดกับน้องชายระหว่างทางกลับบ้านว่ามนุษย์อาจจะยังบินไม่ได้ไปอีก1,000 ปีแต่แทนที่จะเลิกพวกเขากลับไปตั้งคำถามกับตัวเลขนั้นในห้องหลังร้านจักรยานพวกเขาต่อกล่องลมขึ้นมา1 กล่องใส่พัดลมไว้ที่ปลายข้างหนึ่งและเอาแผ่นปีกโลหะกว่า200 แบบใส่เข้าไปวัดทีละแบบผลที่ได้ทำให้พวกเขาแน่ใจอย่างหนึ่งตารางของลิเลียนทาวคลาดเคลื่อนคนที่จุดไฟให้พวกเขาคือคนที่พวกเขาต้องหักล้างและตรงนี้เองที่คำถามเปลี่ยนไปคนก่อนหน้าทั้งหมดถามว่าจะทำอย่างไรให้ลอยขึ้นได้พี่น้องไรท์เริ่มถามว่าเมื่อลอยขึ้นไปแล้วจะบังคับให้มันไปในทางที่เราต้องการได้อย่างไรพวกเขาเพิ่มหางเสือแนวตั้งแล้วผูกมันเข้ากับบิดปลายปีกให้เลี้ยวได้โดยไม่เสียการทรงตัวนั่นคือสิ่งที่อีเบิลฟีนัสไม่มีเอลเมอร์ไม่มีและลิเลียนทาวใช้ร่างกายตัวเองทดแทนจนถึงวันสุดท้ายวันที่ 17 ธันวาคม ปี 1903 นนเนินทรายเดิมนั้นเครื่องบินลำหนึ่งลอยขึ้นจากผืนด้วยกำลังของตัวเองอยู่ในอากาศ 12 วินาทีและไปได้ไกลราว 36 เมตรมีคนเห็นเหตุการณ์นั้นไม่ถึง 5 คน 36 เมตรสั้นกว่าความกว้างปีกของเครื่องบินโดยสารที่คุณเคยขึ้นซะอีกแต่ระยะสั้นๆนั้นคือปลายทางของโซ่ที่เริ่มต้นบนหน้าผาในคอร์โดบาผ่านหอคอยหินในอังกฤษผ่านสมุดบันทึกที่ไม่มีใครได้อ่านผ่านหอกาลาตาริมช่องแคบและผ่านเนินดินเทียมนอกกรุงเบอร์ลินครั้งต่อไปที่คุณนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วรู้สึกว่าลำตัวเอียงนิดเดียวตอนเลี้ยวสิ่งที่จะให้มันเอียงอย่างนุ่มนวลแทนที่จะพลิกคว่ำคือคำตอบของคำถามที่ชายวัย 70 ปีคนนั้นไม่เคยได้ถามเพราะเขามัวแต่คิดว่าตัวเองลืมใส่หางถ้าคำถามที่ถูกต้องใช้เวลา1,000 ปีกว่าจะมีคนถามมันขึ้นมาคำถามข้อไหนที่เรากำลังถามผิดอยู่ตอนนี้ลองบอกผมว่าในคอมเมนต์ครับและถ้าอยากดูตอนต่อไปที่ผมจะเล่าว่าเครื่องบินลำแรก
มาลงจอดกลางกรุงเทพได้อย่างไร กดติดตามช่องไว้ได้เลย